การเปลี่ยนแปลงใหม่ต่อระเบียบโลกในการประชุมสุดยอดบริกครั้งที่ 16 ที่เมืองคาซานรัสเซียระหว่างวันที่ 22-24 ตุลาคม 2567 มีประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้นที่สื่อต่างๆยังไม่ค่อยเจาะลึกเผยแพร่มากนักแยกได้เป็นดังนี้คือ 1. ปัจจุบันบริกมีสมาชิกเป็นทางการ 9 ประเทศสมัครเข้าร่วมแล้ว 19 ประเทศมีชื่อเด่นน่าสนใจเช่นไทยมาเลเซียตุรกีคูเวตปากีสถานเยเมนปาเลสไตน์มีแสดงความสนใจเข้าร่วมอีก 32 ประเทศที่น่าสนใจเช่นเวียดนามเมียนมาและชาติอีกหลายทวีป 2. การประชุมคราวนี้จัดขึ้นที่เมืองเก่าแก่คาซานเป็นสัญลักษณ์จุดตัดระหว่างตะวันออกและตะวันตกมีเลขาธิการสหประชาชาติร่วมประชุมมุ่งเน้นไปที่เสริมสร้างพหุภาคีบูรณาการสมาชิกใหม่ของกลุ่มแก้ไขข้อขัดแย้งในระดับภูมิภาคผู้ร่วมประชุม 20,000 คนนักข่าว 2,000 คนจาก 59 ประเทศ 3. ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำจีนกล่าวว่ากลไกของบริกในปัจจุบันเป็นเวทีที่สำคัญที่สุดสำหรับความสามัคคีและความร่วมมือระหว่างตลาดเกิดใหม่และประเทศกำลังพัฒนาในโลกเป้าหมายคือการส่งเสริมการสร้างระเบียบโลกหลายขั้วที่เท่าเทียม 4. ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินผู้นำรัสเซียหารือกับนางดินมารุเซฟประธานธนาคารพัฒนาแห่งใหม่หรือธนาคารบริกสถานที่ตั้งอยู่ในจีนอดีตเธอเป็นผู้นำบราซิลปูตินประกาศว่าการเพิ่มการชำระเงินในสกุลเงินท้องถิ่นโดยไม่มีดอลลาร์ทำให้สามารถลดค่าธรรมเนียมการบริการเพิ่มความเป็นอิสระทางการเงินของกลุ่มบริกและลดความเสี่ยงทางภูมิรัฐศาสตร์เป็นการพยายามเต็มที่เพื่อกำจัดดอลลาร์ 5. กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ IMF ประกาศเลื่อนให้รัสเซียมีเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับ 4 ของโลกพิจารณาจากความเท่าเทียมกันของอำนาจซื้อหรือ PPP เรียงอันดับปัจจุบันโดยไม่นับยอดนี้คือสหรัฐอเมริกาจีนอินเดียและรัสเซียประเทศยุโรปไม่ติดอันดับ 1 ใน 4 ของโลก 6. เซอร์ไพรส์อินเดียจีนและรัสเซียยอมให้ปากีสถานเข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ของบริกเพื่อยุติการมีอยู่ของอิทธิพลสหรัฐในเอเชียใต้เพราะอินเดียและปากีสถานศัตรูตลอดการฟื้นความสัมพันธ์กันและรัสเซียเพิ่งจัดซ้อมรบทางทหารร่วมกับปากีสถานก่อนการประชุมบริกไม่กี่วัน 7. เซอร์ไพรส์อินเดียและจีนเจรจากันยาวนานถึง 4 ปีบรรลุข้อตกลงชายแดน 1 วันก่อนการประชุมบริกยกเลิกประจำการตำรวจตระเวนชายแดน2 ฝ่ายจะถอนกำลังถอยกลับเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะย้อนเวลากลับไปในสมัยมิตรสหายอีกครั้งต่อไปจะไม่พบภาพการตีกันด้วยไม้ของ2 ฝ่ายอีกแล้วโดยอินเดียหันไปบาดหมางกับแคนาดาขับไล่ทูต6 คนออกไปจากประเทศเรื่องนี้น่าศึกษามากอินเดียสร้างสมดุลความสัมพันธ์กับรัสเซียซื้ออาวุธในสัดส่วน 70% นำเข้าน้ำมันดิบรัสเซียราคาถูกนำมากลั่นแล้วส่งออกขายน้ำมันราคาแพงไปยังยุโรปสหรัฐไม่สามารถบังคับอินเดียไม่ให้ซื้อน้ำมันดิบของรัสเซียได้เนื่องจากมีความต้องการสูงมากและอาจส่งผลให้ราคาน้ำมันดิบพุ่งสูงขึ้นอีกมากสำหรับชาติตะวันตกอินเดียยังเป็นตลาดส่งออกใหญ่เป็นอันดับ 3 หรือ 4 สำหรับจีนและยังสร้างความสัมพันธ์กับอิหร่านเพื่อพัฒนาท่าเรือเชิงยุทธศาสตร์ชาบาฮาเข้าถึงเส้นทางการค้าและเพิ่มอิทธิพลในตะวันออกกลางประเมินว่าชาวตะวันตกจะไม่อาจรักษาระเบียบโลกเก่าขั้วเดียวไว้ได้อำนาจการข่มขู่ไร้ความหมายชาวตะวันออกมุ่งจัดระเบียบโลกใหม่หลายขั้วแบ่งกระจายอำนาจออกเป็นส่วนๆการเข้าร่วมกลุ่มบริกจึงได้มากกว่าเสียอินเดียโมเดลปลดแอกได้แล้วใช้บริกเป็นเวทีในการส่งเสริมสถานะระดับโลกเดินไปตามเส้นแบ่งระหว่างโลกตะวันออกและโลกตะวันตกอย่างเชี่ยวชาญอิทธิพลของสหรัฐต่ออินเดียและปากีสถานตกวูบอังกฤษอดีตเจ้าอาณานิคมมหาอำนาจฝรั่งเศสเยอรมนีไม่อยู่ในสายตาของอินเดียอีกต่อไปหากชาติใดลังเลจะเข้ากลุ่มบริกจะต้องถามตัวเองว่าจะยอมตกอยู่ใต้อิทธิพลเบี้ยล่างหวาดกลัวการข่มขู่ทางทหารและระบบเงินตราของชาติตะวันตกไปอีกนานเท่าใดจะเข้าร่วมช้าหรือเร็วก็เลี่ยงการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่ได้แต่จะเสียอำนาจต่อรองไปนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป